ดินแดนเร้นลับแห่งนี้มันซุกซ่อนความงดงามและอันตรายเหนือจินตนาการเอาไว้พญายักษ์ฝ่าฝืนคำสั่งท้าวเวสสุวรรณแอบไปลักพาตัวมนุษย์มาเป็นมเหสีพญาครุฑและพญานาคจึงต้องมาคอยอารักขาเด็กน้อยทั้งสามให้ปลอดภัยเมื่อยักษ์รุกรานคชสีจึงส่งเสียงคำรามทำเอาพวกยักษ์แก้วหูแตกตายสวัสดีครับทุกคนครับผมนิกเองครับวันนี้นะครับผมนำเอาเรื่องราวการผจญภัยสุดอลังการของพี่น้อง3คนที่ถูกมองว่าเป็นตัวประหลาดซึ่งพวกเขาเนี่ยจะต้องบุกตะลุยเข้าไปในเมืองของยักษ์แต่เมืองนี้เนี่ยนะครับมันถูกรายล้อมไปด้วยภัยอันตรายสุดร้ายกาจถึง9ชั้นแล้วแต่ละชั้นเนี่ยก็เต็มไปด้วยความวิจิตรพิสดารเหนือจินตนาการมากๆเรื่องราวเนี่ยจะสนุกสนานน่าตื่นเต้นแค่ไหนเดี๋ยวเรามารับชมกันในคลิปนี้แหละครับกับเรื่องราวของสังสินไซหรือสังสินชัยนั่นเองครับผมแต่ก่อนอื่นนะครับใครที่ชื่นชอบคลิปของช่องดูดีแล้วยังไม่ได้กดติดตามก็กดติดตามเอาไว้หน่อยนะครับและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดไว้ด้วยนะครับทุกคนเวลาที่ผมลงคลิปใหม่เนี่ยมันจะได้แจ้งเตือนไปยังโทรศัพท์ของทุกคนนั่นเองครับส่วนเพื่อนๆคนไหนที่ไม่อยากจะเห็นคำบรรยายของคลิปก็มองหาสัญลักษณ์รูปตัว C 2 ตัวแล้วก็กดปิดการแสดงคำบรรยายได้เลยนะครับถ้าหากพร้อมกันแล้วก็ไปฟังกันเลยครับผมการละครั้งหนึ่งนั้นท้าวเวสสุวรรณได้มอบหมายให้ยักษ์ชื่อท้าวกุมพันธ์ไปปกครองเมืองชื่อว่าอโนราชโดยให้ทำหน้าที่ปกครองพวกผีรวมถึงยักษ์และมารทั้งหลายในโลกมนุษย์ซึ่งท้าวกุมพันธ์นั้นเป็นยักษ์ที่มีฤทธิ์เดชมากมีนิสัยก้าวร้าวมุทะลุครองตนเป็นโสดมานานแสนนานจนกระทั่งวันหนึ่งครับท้าวกุมพันธ์เนี่ยเกิดความสงสัยว่าตนเนี่ยควรจะมีคู่ครองหรือไม่เขาเลยไปปรึกษาท้าวเวสสุวรรณผู้เป็นนายท้าวเวสสุวรรณก็ตรวจดูและพบว่าท้าวกุมพันธ์นั้นมีคู่ครองอยู่แต่นางได้ไปเกิดเป็นมนุษย์น้องสาวของท้าวกุศราชพระราชาแห่งเมืองเป็งจานท้าวเวสสุวรรณจึงบอกให้ท้าวกุมพันธ์เนี่ยตัดใจซะเพราะเป็นคนละเผ่าพันธุ์กันแต่ท้าวกุมพันธ์เนี่ยไม่ยอมครับเขาได้ขี่ยานจักรแก้วไปซ่อนตัวอยู่ในอุทยานของเมืองเป็งจานเฝ้ารอที่จะเจอกับนางสุมนทาอย่างเงียบๆกระทั่งวันหนึ่งครับนางสุมนทาพร้อมบริวารได้ออกประพาสมาในอุทยานเพื่อชมดอกไม้เมื่อท้าวกุมพันธ์ได้เห็นเขาก็รีบเข้าไปอุ้มนางสุมนทาเหาะหนีขึ้นฟ้ากลับไปยังเมืองอโนราชทันทีเลยล่ะครับเมื่อไปถึงเนี่ยนะครับท้าวกุมพันธ์ก็พยายามเกลี้ยกล่อมและเอาใจต่างๆนานาจนสุดท้ายนางสุมนทาก็ยอมเป็นมเหสีอยู่กินร่วมกันที่เมืองอโนราชนับแต่นั้นมาครับผมเมื่อเวลาผ่านไป3 เดือนท้าวกุศราชเนี่ยไม่เห็นน้องสาวกลับมาสักทีเขาก็เป็นห่วงน้องสาวมากๆก็เลยออกบวชและออกตามหาน้องสาวไปทั่วแต่หายังไงก็หาไม่พบครับจนเวลาผ่านเลยไปนานถึง7 ปีท้าวกุศราชก็ตามหาน้องสาวมาจนถึงเมืองจำปาและได้ทราบข่าวจากเจ้าเมืองว่าน้องสาวของตนถูกยักษ์กุมพันธ์ลักพาตัวไปเป็นมเหสีท้าวกุศราชเนี่ยก็ไม่รู้จะไปช่วยน้องยังไงนะครับเพราะเมืองอโนราชนั้นถูกปกป้องด้วยด่านมหาภัยหลายชั้นถ้าขืนเข้าไปเนี่ยก็ตายเปล่าก็เลยพักอยู่ที่เมืองจำปาไปก่อนจนวันหนึ่งครับท้าวกุศราชเนี่ยได้ออกบิณฑบาตไปเจอกับลูกสาวทั้ง7 คนของเศรษฐีนันทะพวกนางเนี่ยมีความงดงามปานนางฟ้าท้าวกุศราชเนี่ยก็รู้สึกชอบจนเกิดความกระสับกระส่ายจิตใจไม่สงบจึงตัดสินใจกลับไปที่เมืองเป็งจานแล้วลาสิกขาก่อนจะปรึกษาหารือกับอำมาตย์ผู้ใหญ่ว่าควรจะไปสู่ขอนางทั้ง7มาเป็นมเหสีหรือไม่เนื่องจากท้าวกุศราชนั้นมีนางจันทาเป็นมเหสีเอกอยู่ก่อนแล้วแต่ทว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยท้าวกุศราชก็ไปสู่ขอนางทั้ง7มาเป็นมเหสีเพิ่มท้าวกุศราชจึงมีมเหสีรวมเป็น8 คนและอยู่กินร่วมกันอย่างมีความสุขครับและต่อมาไม่นานนักมเหสีทั้ง8 คนของท้าวกุศราชก็ตั้งท้องโหรเนี่ยได้ให้คำทำนายว่าพระอินทร์ได้ประทานผู้มีบุญให้มาเกิดกับนางจันทามเหสีเอกและนางลุนมเหสีคนเล็ก
ส่วนมเหสีอีก6คนนั้นจะเป็นคนที่ไม่ดีลงมาเกิดทำให้มเหสีทั้ง6คนเนี่ยไม่สบายใจเป็นอย่างมากพวกนางจึงไปติดสินบนโหนหลวงให้กลับคำทำนายสมัยกระทั่งเมื่อครบกำหนดคลอดแล้วปรากฏว่านางจันทามเหสีเอกได้คลอดลูกออกมาเป็นคชสีห์คือมีท่อนล่างเนี่ยเป็นราชสีห์ส่วนหัวเนี่ยเป็นช้างและก็นางลุนมเหสีคนเล็กเนี่ยก็ได้คลอดลูกคนแรกออกมาเป็นหอยสังส่วนคนที่สองเนี่ยเป็นมนุษย์แต่ได้ถือดาบและสอนศิลป์ออกมาด้วยเมื่อท้าวกุศราชทราบเรื่องก็เห็นว่ามีความแปลกประหลาดตามที่โหรได้บอกเอาไว้เขาจึงเนรเทศนางจันทานางลุนและก็ลูกอีก3คนให้ออกไปจากเมืองทันทีเลยล่ะครับนางจันทาและนางลุนพร้อมกับลูกอีก3คนเดินทางไปตามป่าได้ประมาณ1 เดือนก็ได้ไปพบกับปราสาทกลางป่าซึ่งพระอินทร์เนี่ยเป็นผู้มาสร้างเอาไว้ให้พร้อมทั้งเนรมิตเครื่องนุ่งห่มและอาหารและพระอินทร์เนี่ยยังได้สลักชื่อของลูกนางจันทาเอาไว้ให้อีกนะครับว่าสีโหส่วนลูกคนแรกของนางลุนเนี่ยให้ชื่อว่าสังคนที่2ให้ชื่อว่าสินไซครับเด็กทั้ง3เนี่ยเจริญเติบโตเป็นเด็กหนุ่มที่มีฤทธิ์เดชอย่างมากมีความรักและความสามัคคีกันมีอยู่วันหนึ่งครับสินไซได้ยิงธนูของเขาไปในอากาศ2 ดอกสอนดอกแรกเนี่ยพุ่งทะลุวิมานฉิมพลีไปปักลงต่อหน้าพญาครุฑส่วนลูกที่2ก็มุดลงบาดาลไปปักอยู่ต่อหน้าพญานาคพญาครุฑและพญานาคเนี่ยเห็นว่าเป็นสอนของผู้มีบุญบารมีมากครุฑและนาคจึงพากันนำเอาเครื่องบรรณาการมาถวายให้สินไซพร้อมกับจัดไพร่พลมาคอยเฝ้าอารักขาด้วยโดยครุฑเนี่ยอารักขาในช่วงกลางวันส่วนนาคเนี่ยจะทำหน้าที่อารักขาในตอนกลางคืนครับและแม้เวลาจะผ่านล่วงเลยไปหลายปีแล้วก็ตามท้าวกุศราชก็ยังคิดถึงนางสุมนทาผู้เป็นน้องสาวอยู่ตลอดเวลาเขาจึงคิดที่จะให้โอรสทั้ง6คนออกไปติดตามเอานางสุมนทากลับคืนเมืองท้าวกุศราชจึงสั่งให้โอรสทั้ง6ออกเดินทางไปเรียนวิชาอาคมเพื่อใช้เป็นอาวุธในการไปชิงเอาตัวนางสุมนทากลับมาจากยักษ์กุมพันธ์โอรสทั้ง6จึงออกเดินทางไปในป่าเพื่อไปศึกษาเล่าเรียนกระทั่งเดินทางมาพบกับปราสาทกลางป่าที่พักอาศัยของนางจันทาและนางลุนพร้อมกับโอรสทั้ง3เมื่อพวกเขาได้พูดคุยกันแล้วเนี่ยจึงได้ทราบว่าโอรสทั้ง3นั้นเป็นพี่ชายของพวกตนและก็ได้ทราบว่าทั้ง3เนี่ยมีฤทธิ์เดชมากโอรสทั้ง6คนเนี่ยก็เลยหลอกพี่ชายว่าท้าวกุศราชเนี่ยคิดถึงก็เลยให้ออกมาตามหาและเมื่อได้พบแล้วพวกตนจะรีบกลับไปบอกพ่อแต่ขอให้พี่ทั้ง3เนี่ยใช้เวทมนต์เรียกสัตว์น้อยสัตว์ใหญ่ในป่าให้เดินทางเข้าไปที่เมืองหลวงในอีก1 วันข้างหน้าเพื่อเป็นการยืนยันว่าทั้ง3ยังอยู่ดีและเป็นผู้มีวิชามากจากนั้นเนี่ยโอรสทั้ง6ก็กลับไปบอกท้าวกุศราชครับว่าพวกตนได้เรียนวิชาจนสำเร็จแล้วถ้าไม่เชื่อเนี่ยจะใช้เวทมนต์เรียกสัตว์ป่ามาให้ดูซึ่งปรากฏว่าในวันรุ่งขึ้นมีสัตว์ป่ามีพิษมากมายเข้ามาในเมืองเต็มไปหมดเลยล่ะครับแต่พวกมันเนี่ยกลับไม่ทำอันตรายใครเลยท้าวกุศราชก็ดีใจมากเลยนะครับเชื่อว่าลูกชายทั้ง6คนมีความสามารถมากพอแล้วเขาจึงสั่งให้ออกเดินทางไปชิงเอาตัวนางสุมนทามาจากท้าวกุมพันธ์ทันทีซึ่งทางฝั่งนางสุมนทาเนี่ยหลังจากที่นางถูกจับตัวไปไม่นานนักนางก็ได้มีลูกสาวกับท้าวกุมพันธ์1 คนชื่อว่านางสีดาจันทร์แต่เมื่อนางสีดาจันทร์โตขึ้นก็มีพญานาคชื่อท้าววรุณราชมารับไปเป็นมเหสีและอยู่กินที่นาคพิภพอายุก็รุ่นราวคราวเดียวกันกับลูกๆของท้าวกุศราชเนี่ยแหละครับซึ่งหลังจากที่พระโอรสทั้ง6คนได้รับภารกิจจากท้าวกุศราชแล้วพวกเขาก็พากันออกเดินทางเข้ามาในป่าเพื่อไปหาสีโหสังและก็สินไซโดยหลอกพี่ทั้ง3ว่าบัดนี้ท้าวกุศราชเชื่อแล้วว่าลูกทั้ง3เนี่ยยังอยู่ดีและยังเป็นผู้ที่มีความสามารถมากเขาเลยสั่งให้ออกเดินทางไปตามชิงตัวอาสุมนทามาจากเมืองของยักษ์กุมพันธ์ร่วมกันและถ้าหากทำสำเร็จเนี่ยพระบิดาก็จะยกบ้านเมืองให้ปกครองครึ่งหนึ่ง
ด้วยความกตัญญูอยากจะตอบแทนบุญคุณของบิดาสีโหสังและสินไซจึงรับปากว่าจะไปด้วยแต่นางจันทากับนางลุนเนี่ยไม่เชื่อนะครับและก็พยายามที่จะห้ามปรามลูกทั้ง3แล้วแต่ก็ขัดไม่ได้จึงได้แต่สั่งสอนว่าให้ระวังตัวมากๆเพราะในป่านั้นมีอันตรายมากมายรออยู่ให้พี่น้องเนี่ยดูแลกันอย่าได้ทอดทิ้งกันและที่สำคัญเลยไม่ควรไว้ใจโอรสทั้ง6ด้วยเมื่อสั่งเสียกันเรียบร้อยแล้วเด็กหนุ่มทั้ง9คนก็พากันออกเดินทางมุ่งหน้าไปยังเมืองอโนราชครับพวกเขาเดินทางผ่านป่ามานานหลายวันเลยนะครับเมื่อเข้าใกล้เมืองอโนราชเพียงเล็กน้อยพวกเขาก็มาเจอกับงูซวงเป็นงูใหญ่ยักษ์ลำตัวยาวตาแดงเหมือนแสงอาทิตย์และก็พ่นพิษออกมาเป็นไฟโอรสทั้ง6คนเนี่ยก็ออกอาการกลัวมากๆจะขอเดินทางกลับเมืองให้ได้แต่ว่าสินไซเนี่ยได้ใช้ดาบคู่กายไปฟันงูซวงจนขาดออกเป็น2ท่อนพวกเขาจึงได้พากันเดินทางต่อไปครับเมื่อเดินทางต่อไปอีกนิดพวกเขาก็ได้เจอกับแม่น้ำกว้างใหญ่ซึ่งกว้างราวๆ1 โยชน์หรือประมาณ16 กิโลเมตรและจะต้องพากันข้ามแม่น้ำนี้ไปให้ได้แต่โอรสทั้ง6คนเนี่ยหวาดกลัวมากเช่นเคยครับผมยืนยันว่ายังไงก็จะขอกลับเมืองเป็งจานสินไซเนี่ยจึงบอกให้น้องทั้ง6คนรอพักอยู่ตรงนี้ไม่ต้องเดินทางไปไหนต่อโดยให้สีโหเนี่ยคอยเฝ้าดูแลเอาไว้จากนั้นสังก็แปลงกายเป็นเรือเพื่อให้สินไซเนี่ยใช้ขี่ข้ามแม่น้ำไปยังอีกฝั่งได้สำเร็จและเมื่อข้ามฝั่งมาแล้วทั้งสองก็เดินทางต่อไปจนถึงภูเขากลางป่าและที่นั่นเองครับพวกเขาก็ได้พบกับยักษ์กันดารเป็นยักษ์ที่มีความชั่วช้าสามานมากๆไม่มีความเมตตาเลยเมื่อมันเจอสินไซมันก็พยายามเข้ามาทำร้ายทันทีสินไซจึงใช้ดาบฟันคอยักษ์นั้นจนขาดแล้วก็พากันเดินทางต่อไปจนถึงแม่น้ำกว้างใหญ่กว่าเดิมซึ่งแม่น้ำแห่งนี้เนี่ยมันกว้างมากถึง2 โยชน์สังก็แปลงกายเป็นเรือให้สินไซขี่ไปอีกครั้งระหว่างทางนั้นนะครับกระแสน้ำก็รุนแรงมากสินไซเนี่ยระลึกถึงบุญคุณพ่อแม่อยู่ตลอดเวลาจนสุดท้ายก็สามารถข้ามแม่น้ำมาได้และสิ่งที่รอพวกเขาอยู่บนฝั่งนี้ก็คือช้างขนาดใหญ่หลายแสนตัวพวกมันเนี่ยมีพระยาฉัตรทันเป็นหัวหน้าช้างนับแสนตัวพยายามวิ่งกรูเข้ามาเพื่อจะทำร้ายสินไซแต่สินไซได้ใช้ศรของเขายิงใส่ช้างพวกนั้นจนต้องล้มตายกันระเนระนาดเมื่อพญาฉัตรทันเห็นลูกน้องตายกันหมดเขาก็ขอยอมแพ้และบอกว่าเมื่อหลายปีก่อนเนี่ยเห็นยักษ์กุมพันอุ้มนางสุมนทาเหาะผ่านไปเลยจะขออาสาพาไปส่งจนสุดเขตแดนของตนสินไซก็เลยได้ขี่คอพระยาฉัตรทันไปจนถึงแม่น้ำกว้างใหญ่ซึ่งแม่น้ำแห่งนี้เนี่ยกว้างใหญ่ถึง3 โยชน์จากนั้นนะครับสังก็แปลงร่างเป็นเรือให้สินไซขี่ข้ามไปอีกฝั่งเช่นเคยครับเมื่อไปถึงอีกฝั่งเนี่ยนะครับพวกเขาก็ได้เจอกับยักษ์4 ต้นซึ่งเป็นยักษ์ที่มีฤทธิ์เดชมากแต่สุดท้ายเนี่ยสินไซก็สามารถปราบยักษ์ทั้ง4ได้อย่างราบคาบก่อนจะออกเดินทางต่อไปจนไปพบแม่น้ำกว้างใหญ่ถึง4 โยชน์สินไซก็ขี่สังข้ามไปอีกเช่นเคยเมื่อข้ามฝั่งมาได้แล้วสังและสินไซก็ได้พบกับนางยักษินียักษ์ที่มากด้วยกามราคะเมื่อมันเห็นหนุ่มรูปงามอย่างสินไซผ่านมาไฟแห่งความกำหนัดก็ติดขึ้นและอยากจะได้สินไซเนี่ยมาเป็นสามีนางยักษ์จึงออกอุบายเนรมิตศาลาพร้อมกับข้าวปลาอาหารจากนั้นก็แปลงกายเป็นสาวรูปงามมาหลอกล่อเชิญชวนให้สินไซเนี่ยขึ้นไปพักที่ศาลาแต่สินไซเนี่ยได้สังเกตเห็นว่าดวงตาของสาวงามผู้นี้มันแข็งกระด้างไม่เหมือนกับมนุษย์ทั่วไปเอาซะเลยเขาจึงได้รู้ว่านางผู้นี้ไม่ใช่คนสินไซก็เลยไม่หลงกลครับรีบเดินหนีจากไปทันทีแต่นางยักษ์เนี่ยก็ยังวิ่งตามมาอยู่ดีนะทุกคนพร้อมกับบอกว่าถ้าหากสินไซมีเมียอยู่แล้วก็ไม่เป็นไรนางจะขอเป็นเมียน้อยก็ได้แต่สินไซเนี่ยก็ไม่ฟังนะครับรีบเดินทางต่อไปจนถึงฝั่งแม่น้ำที่กว้างถึง5 โยชน์สังก็รีบแปลงร่างเป็นเรือให้สินไซขี่ข้ามไปทันทีนางยักษินีเนี่ยก็ตามมาจนถึงริมฝั่งแม่น้ำแต่นางก็ไม่สามารถที่จะข้ามตามสินไซไปได้
และเมื่อสินไซหนีข้ามฝั่งแม่น้ำมาได้แล้วเขาก็มาเจอกับต้นไม้ขนาดใหญ่ยักษ์ส่งกลิ่นหอมไปทั่วเลยนะครับแต่พอกลีบดอกไม้นั้นร่วงหล่นจนหมดแล้วมันก็ปรากฏร่างของสาวงามที่ศีรษะเนี่ยติดอยู่กับขั้วดอกเนื้อหนังเนี่ยเนียนนุ่มร่างกายเปลือยเปล่าย่อนตัวลงมาจนถึงพื้นซึ่งมันก็คือนารีผลนั่นเองครับทุกคนเมื่อสินไซได้เห็นเนี่ยเขาก็หลงไหลเดินเข้าไปเชยชมทันทีเลยนะครับแต่ไม่ทันไรก็มีหมู่วิทยาธรกรูกันเข้ามาหมายจะสังหารสินไซเพื่อชิงเอานารีผลแต่ไม่มีใครสู้สินไซได้เลยและเมื่อสินไซคืนสติแล้วเขาก็รีบเดินทางต่อไปจนถึงฝั่งแม่น้ำกว้าง6 โยชน์แล้วก็ให้สังแปลงร่างเป็นเรือพาข้ามไปอีกเช่นเคยและในขณะที่สินไซกำลังก้าวขึ้นฝั่งแม่น้ำนั้นเองได้มียักษ์นามว่าอัศมุขีหน้าเหมือนสุนัขมาอุ้มเอาสินไซวิ่งไปโดยที่สินไซเนี่ยยังไม่ทันระวังตัวสินไซได้ถามนางยักษ์ว่าจะอุ้มไปไหนนางยักษ์ก็ตอบว่าจะเอาไปทำผัวสิสินไซเนี่ยก็พยายามอ้อนวอนให้นางยักษ์ปล่อยตัวนะครับแต่นางยักษ์ก็ไม่ยอมปล่อยสินไซจึงไม่มีทางเลือกต้องใช้พระขันตัดคอยักษ์จนตายเลยแหละครับเมื่อพ้นจากมือของยักษ์แล้วนะครับสินไซก็ได้พบว่าตนเองกำลังอยู่ในทุ่งกลพฤกษ์ซึ่งออกดอกเป็นเสื้อผ้าอาภรณ์สวยงามดั่งเครื่องทรงของเหล่าเทพมีบ่อแก้วแล้วก็บ่อเพชรที่เต็มไปด้วยเพชรนินจินดามากมายและก็น้ำที่ใสสะอาดมากๆสินไซก็เลยลงไปอาบน้ำแล้วก็เปลี่ยนเสื้อผ้าใหม่พร้อมกับพักเหนื่อยอยู่ที่นี่1 คืนก่อนจะออกเดินทางต่อในตอนเช้าจนมาถึงบริเวณผาจวงถ้ำแอนซึ่งเป็นถิ่นที่อยู่อาศัยของหมู่กินนารีธิดาของทวยเทพพวกนางเนี่ยมีร่างกายเป็นคนแต่มีปีกมีหางและสามารถบินบนอากาศได้เหมือนนกที่นี่เองแหละครับสินไซได้พบกับนางเจียงคำกินนารีสาวผู้มีจิตใจงดงามทั้งสองเนี่ยตกหลุมรักกันในทันทีสินไซจึงอาศัยอยู่ที่ผาจวงถ้ำแอนครองรักอยู่กับนางเจียงคำอยู่นานหลายวันก่อนจะขอลานางเพื่อออกเดินทางต่อนางเจียงคำเนี่ยก็สั่งเสียกับสินไซว่าหากทำภารกิจสำเร็จและได้ครองเมืองแล้วก็อย่าได้ลืมนางละกันจากนั้นนะครับสังและสินไซก็ออกเดินทางต่อไปจนถึงชานเมืองอโนราชแล้วก็ช่วยกันวางแผนโดยให้สังเนี่ยปลอมตัวเข้าไปสืบหาข่าวของนางสุมนทาในเมืองจนได้ทราบว่านางสุมนทาเนี่ยอาศัยอยู่ในปราสาทกลางเมืองเพียงลำพังเนื่องจากยักษ์กุมพันเนี่ยกำลังออกไปหากินอยู่นอกเมืองพอดีสังจึงรีบแจ้งข่าวให้สินไซทราบแล้วก็ออกเดินทางเข้าสู่เมืองอโนราชพร้อมกันเมื่อมาถึงปราสาทสินไซพยายามบอกให้นางสุมนทาเปิดประตูให้อยู่นานเลยนะครับแต่นางเนี่ยก็ไม่ยอมเปิดสินไซและสังจึงพังประตูเข้าไปหานางสุมนทาแนะนำตัวเองว่าเป็นลูกของท้าวกุศราชพร้อมกับบอกให้นางสุมนทารีบเก็บข้าวของแล้วหนีออกจากเมืองพร้อมกันแต่นางสุมนทาเนี่ยไม่ยอมไปด้วยนะครับพร้อมกับพยายามบอกให้หลานเนี่ยกลับเมืองไปก่อนแล้วก็ไปบอกพ่อว่าตนเนี่ยได้มาตามหาอาตามคำสั่งแล้วแต่ไม่เจอพร้อมกับบอกสินไซว่าถ้าหากท้าวกุมพันกลับมาเห็นสินไซเนี่ยจะต้องถูกท้าวกุมพันฆ่าตายอย่างแน่นอนแต่เมื่อสินไซได้ฟังเนี่ยก็โกรธมากเลยนะครับที่นางสุมนทาเอาอำนาจของยักษ์มาข่มขู่แถมยังบอกให้ไปทูลความเท็จกับพี่ชายตนเองสินไซเลยแผลงสอนขึ้นฟ้าข่มอำนาจของพวกยักษ์ทั้งเมืองจนยักษ์กุมพันเนี่ยหมดแรงต้องสมสารรีบกลับมาที่ปราสาทเมื่อนางสุมนทาเห็นหลานโกรธและรู้ว่าหลานเนี่ยมีความเก่งกล้าสามารถมากๆจึงยอมตกลงว่าจะกลับไปด้วยแต่นางก็ได้พยายามถ่วงเวลาอยู่ตลอดเลยนะครับหาเรื่องที่จะกลับมาหายักษ์กุมพันอยู่หลายรอบสังกับสินไซเนี่ยจึงปรึกษากันว่าหากเป็นเช่นนี้แม้จะพานางสุมนทากลับไปถึงนครเป็งจานได้ก็คงไม่วายต้องมีปัญหาตามมาอย่างแน่นอนจำเป็นจะต้องกำจัดยักษ์กุมพันไปเพื่อตัดปัญหาที่จะตามมาภายหลังสินไซจึงพานางสุมนทาไปซ่อนไว้ในถ้ำนอกเมืองอโนราชโดยใช้หินเนี่ยปิดปากถ้ำขังนางสุมนทาเอาไว้ข้างในแล้วก็มุ่งหน้าสู่เมืองอโนราชเมื่อไปถึงเมืองอโนราชแล้ว
สินไซก็เห็นเท้ากุมพันเนี่ยยังนอนหลับอยู่เขาจึงใช้ดาบฟันคอจนขาดกระเด็นไปถูกผนังปราสาทแตกกระจายออกเป็นเสียงๆแล้วเกิดเป็นยักษ์อีก7ร่างขึ้นมาพอฟันอีกเนี่ยมันก็แยกออกเป็น49ร่างเพิ่มทวีคูณแบบนี้จนมียักษ์กุมพันเป็นแสนเป็นล้านร่างต่อสู้กันชุลมุนวุ่นวายไปหมดแต่ยิ่งรบกันเนี่ยศพของยักษ์กุมพันก็ยิ่งเพิ่มพูนจนล้นเมืองท้าวกุมพันจึงขอพักรบสินไซกับสังเนี่ยก็เหนื่อยมากเช่นกันนะครับจึงพากันกลับไปหาอาที่ถ้ำแล้วก็ยิงสอนไปแจ้งให้สีโหมาช่วยรบอีกแรงและหลังจากหมดเวลาพักรบแล้วยักษ์กุมพันก็นำกองทัพออกมารบกับสินไซที่นอกเมืองโดยพวกยักษ์เนี่ยได้แปลงร่างเป็นไก่แอบมาอุ้มเอานางสุมนทาไปได้นะครับแต่สินไซเนี่ยก็ยิงสอนไปสกัดไก่พวกนั้นจนตายเหลือแต่ไก่กุมพันที่อุ้มนางสุมนทาไปได้โดยการให้ยักษ์10,000 ตนมาขวางทางเอาไว้สีโหเนี่ยเห็นท่าไม่ดีเขาจึงเปล่งเสียงคำรามออกไปสุดแรงทำให้ยักษ์ทั้ง10,000 ตนที่มาขวางทางรวมถึงยักษ์กุมพันแก้วหูแตกตายคาที่ไปเลยล่ะครับเมื่อได้ตัวนางสุมนทาคืนมาแล้วทั้ง3ก็รีบพาอาเดินทางกลับไปที่เมืองเปงจานทันทีแต่ก่อนจะกลับเนี่ยนางสุมนทาได้ขอร้องให้สินไซเดินทางไปที่นาคพิภพเพื่อไปรับเอานางสีดาจันทร์พระราชธิดาของตนกลับไปด้วยสินไซจึงสั่งให้สีโหกลับไปเฝ้าโอรสทั้ง6ต่อส่วนสังกับสินไซก็ออกเดินทางไปที่นาคพิภพไปเจรจากับท้าววรุณราชเพื่อขอตัวนางสีดาจันทร์กลับไปอยู่กับแม่ของนางท้าววรุณราชเนี่ยจึงท้าให้เล่นสกาแข่งกันซึ่งสินไซเนี่ยเป็นฝ่ายชนะนะครับแต่ท้าววรุณราชกลับไม่ทำตามที่ตกลงเอาไว้เขาได้สั่งให้พญานาคมากมายบุกเข้าโจมตีสินไซทันทีสินไซเนี่ยจึงแผลงสอนไปหาพญาครุฑเพื่อให้มาช่วยเมื่อพญาครุฑบินมายังนาคพิภพพญาครุฑก็บินโฉบจิกกัดพวกนาคจนต้องขอยอมแพ้และยอมให้สินไซพานางสีดาจันทร์กลับไปหานางสุมนทาครับสินไซสังและก็นางสุมนทาพร้อมกับนางสีดาจันทร์เดินทางร่วมกันจนไปถึงจุดที่สีโหแล้วก็โอรสทั้ง6พักรออยู่เมื่อมาถึงแล้วสินไซก็บอกให้สีโหและสังเหาะล่วงหน้าไปรอที่ปราสาทกลางป่าของนางจันทาและนางรุนกรเพื่อที่จะได้แจ้งข่าวให้แม่ได้ทราบจะได้ไม่ต้องเป็นห่วงส่วนสินไซนางสุมนทานางสีดาจันทร์พร้อมกับโอรสทั้ง6คนก็พากันเดินเท้ากลับเมืองแต่ระหว่างทางนั้นนะครับสินไซกับพระโอรสทั้ง6คนได้แวะอาบน้ำที่น้ำตกกลางป่าตอนนั้นเองแหละครับโอรสทั้ง6คนถือโอกาสตอนที่สินไซเผลอแอบผลักก้อนหินก้อนใหญ่ให้ตกลงไปกระแทกร่างของสินไซจนตกเหวไปจากนั้นก็พากันร้องห่มร้องไห้กลับมาบอกนางสุมนทาว่าเป็นอุบัติเหตุแต่นางสุมนทาเนี่ยไม่ค่อยเชื่อครับเพราะนางรู้ว่าสินไซเนี่ยมีความสามารถสูงไม่น่าจะมาตายง่ายๆแบบนี้นางจึงนำเอาของมีค่า3อย่างที่กุมพันมอบไว้ให้ซึ่งได้แก่ปิ่นปักผมซองประดับผมและผ้าสบายนำไปทิ้งที่น้ำตกพร้อมกับอธิษฐานว่าถ้าสินไซตายแล้วจริงๆก็ขอให้สิ่งของทั้งหมดนี้หายไปเลยแต่ถ้ายังไม่ตายเนี่ยก็ขอให้ได้กลับคืนมาอีกจากนั้นนะครับก็เดินทางกลับไปที่เมืองเปงจานพร้อมกับโอรสทั้ง6คนเมื่อมาถึงเนี่ยท้าวกุศราชก็ดีใจมากจัดงานเลี้ยงต้อนรับทุกคนอย่างยิ่งใหญ่โอรสทั้ง6คนเนี่ยก็เล่าเรื่องราวการผจญภัยให้แก่บิดาฟังพร้อมกับบอกว่าอย่าได้เชื่อเรื่องที่นางสุมนทาเล่าให้ฟังเพราะนางเนี่ยยังห่วงอาลัยอยู่กับท้าวกุมพันและนางก็โกรธเคืองที่พวกตนเพิ่งจะฆ่าท้าวกุมพันไปซึ่งนางสุมนทาเองเนี่ยนะครับก็ได้เล่าเรื่องทั้งหมดให้กับท้าวกุศราชฟังเช่นกันโดยนางเนี่ยบอกว่าหลานชายชื่อสินไซสังและก็สีโหเป็นคนไปช่วยนางและลูกกลับมาโอรสทั้ง6คนเนี่ยไม่ได้ทำอะไรเลยแถมยังลอบฆ่าสินไซอีกด้วย
ซึ่งนางสุมนทาก็เล่าต่ออีกว่านางได้ทำการเสี่ยงทายโดยการทิ้งของ3อย่างไปถ้าสินไซยังไม่ตายเนี่ยเดี๋ยวของเหล่านั้นมันก็จะกลับมาหานางในอีกไม่ช้าทำเอาท้าวกุศราชเนี่ยสับสนมากเลยนะครับเพราะไม่รู้จะเชื่อใครดีเนาะท้าวกุศราชจึงเรียกโอรสทั้ง6มาสอบถามโอรสทั้ง6เนี่ยก็บอกว่าไม่เคยรู้เรื่องสินไซมาก่อนเลยแต่ในขณะที่กำลังไต่สวนกันอยู่นั้นเองแหละครับก็ได้มีนายเรือสำเภานำเอาของ3อย่างที่นางสุมนทาทิ้งไปเอามาถวายให้กับท้าวกุศราชเนื่องจากเห็นว่ามันสวยงามดูราคาแพงไม่เหมาะสำหรับคนทั่วไปทำให้ท้าวกุศราชเนี่ยเชื่อในสิ่งที่นางสุมนทาเล่ามาเขาจึงสั่งให้จับโอรสทั้ง6แล้วก็มเหสีทั้ง6คนพร้อมกับโหรหลวงที่กลับคำทำนายนำไปคุมขังเอาไว้ก่อนแล้วก็บัญชาให้ทหารจัดขบวนไปรับนางจันทานางลุนพร้อมกับโอรสทั้ง3กลับเข้าเมืองเป็งจานทันทีซึ่งหลังจากที่สินไซโดนโอรสทั้ง6คนแกล้งจนตกเหวไปนั้นนะครับพระอินทร์เนี่ยก็ได้มาช่วยอุ้มขึ้นจากน้ำแล้วก็รดด้วยน้ำเต้าแก้วจนฟื้นคืนชีพก่อนจะพาไปส่งที่ปราสาทกลางป่าและเมื่อนางจันทานางลุนพร้อมกับโอรสทั้ง3คนเดินทางกลับเข้ามาถึงเมืองเป็งจานแล้วท้าวกุศราชก็ดีใจมากรีบกล่าวขอโทษมเหสีทั้ง2พร้อมกับยกเมืองเป็งจานให้สินไซปกครองนับตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมาซึ่งหลังจากที่สินไซได้ปกครองเมืองแล้วนะครับเขาก็กลับไปที่ผาจวงถ้ำแอนเพื่อไปขอนางเจียงคำกลับมาเป็นมเหสีตามที่เคยได้สัญญาเอาไว้พร้อมกับเปลี่ยนชื่อให้นางใหม่เป็นนางศรีสุพรรณนับแต่นั้นมาล่ะครับนครเป็งจานก็รุ่งเรืองมีแต่ความสงบสุขร่มเย็นสืบไปเพราะสินไซเนี่ยปกครองบ้านเมืองด้วยทศพิธราชธรรมมีเพียงแต่นาคพิภพเท่านั้นแหละครับที่ยังไม่สงบเนื่องจากท้าววรุณราชราชาแห่งนาคพิภพเกิดล้มป่วยเพราะคิดถึงนางสีดาจันทร์มากชาวนาคพิภพเนี่ยจึงพากันขึ้นมาขอให้นางสีดาจันทร์กลับไปเป็นมเหสีของท้าววรุณราชตามเดิมสินไซจึงได้ส่งนางสีดาจันทร์ให้กลับไปปกครองนาคพิภพร่วมกันกับท้าววรุณราชอย่างมีความสุขสืบต่อไปครับก็จบลงไปแล้วนะครับกับเรื่องราวของสังสินไซหรือสังสินชัยที่ผมนำมาฝากทุกคนในวันนี้นะครับหากมีข้อมูลตรงไหนผิดพลาดหรือตกหล่นตรงไหนไปเนี่ยผมต้องกราบขออภัยทุกคนด้วยนะครับแล้วถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามแล้วก็แชร์คลิปออกไปเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมและทีมงานด้วยนะครับคลิปหน้าอยากจะฟังเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรก็คอมเมนต์เอาไว้ได้เช่นเคยนะครับผมอ่านทุกคอมเมนต์แน่นอนครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้เนาะแล้วเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย